สวัสดีค่ะวิดีโอนี้เราจะมาดูเทมเพลตสำหรับการบริหารรายรับรายจ่ายกันนะคะสำหรับใครที่ไม่ค่อยแม่นเรื่องตัวเลขแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มบริหารการเงินยังไงลองดูเทมเพลตนี้ค่ะแค่จดก็เห็นภาพเลยตัวอย่างที่เราจะใช้ในการรีวิววันนี้จะเป็นธีมสีพีชนะคะนอกจากสีพีชก็จะมีอีก4สีให้เลือกจะเป็นสีฟ้าโทนอ่อนสีฟ้าโทนเข้มสีเหลืองโทนเข้มแล้วก็ธีมสีส้มค่ะ ตอนที่เราเลือกซื้อเนี่ยสามารถเลือกได้1สีนะคะก็หยิบสีที่ชอบใส่ลงในตะกร้าได้เลยค่ะที่เห็นอยู่นี้จะเป็นหน้าตาของแดชบอร์ดเมื่อเราใส่ข้อมูลรายรับรายจ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งแดชบอร์ดของเราเนี่ยจะแบ่งเป็น3ส่วนค่ะส่วนแรกเป็นสรุปรายปีจะแสดงให้เราเห็นรายได้รายจ่ายแล้วก็เงินเก็บของทั้งปีซึ่งในแต่ละส่วนจะแยกเป็นหมวดหมู่ย่อยให้เราเห็นด้วยค่ะเช่นในส่วนของรายได้จะแสดงให้เราเห็นว่าเรามีรายได้จากทางไหนบ้างแล้วก็จำนวนเท่าไหร่คิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดในส่วนของรายจ่ายก็เช่นเดียวกันค่ะจะแสดงให้เราเห็นว่าเรามีรายจ่ายเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายพวกนั้นอยู่ในหมวดหมู่ไหนแล้วก็แต่ละหมวดหมู่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดส่วนของเงินเก็บเราจะเห็นสรุปว่าเราสามารถเก็บเงินเพื่อจุดประสงค์ต่างๆได้เท่าไหร่แล้วเช่นในปีนี้เราอยากเก็บเงินเพื่อ3จุดประสงค์ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วก็ทริปไปเที่ยวยุโรปเราจะเห็นจำนวนเงินเก็บของแต่ละอย่างขึ้นตรงนี้เลยนอกจากจำนวนเงินแล้วเนี่ยเราจะเห็นด้วยว่าเงินเก็บตอนนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเป้าหมายแล้วส่วนต่อไปคือสรุปรายเดือนค่ะส่วนนี้จะเน้นไปที่รายได้แล้วก็รายจ่ายของแต่ละเดือนแยกเป็นประเภทเราสามารถเลือกเวลาที่เราอยากให้แสดงผลได้โดยการใส่ปีที่ช่องนี้เสร็จแล้วก็ให้เราคลิกเลือกเดือนที่เราอยากแสดงผลตรงนี้ค่ะรายได้ก็จะเหมือนกับสรุปรายปีเลยจะแสดงให้เราเห็นว่าเรามีรายได้มาจากทางไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่แล้วก็คิดเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์ในส่วนของรายจ่ายจะมีสรุปหมวดหมู่หลักด้านล่างนี้เลยคล้ายๆกับสรุปรายปีแต่จะสามารถบอกเราได้ด้วยว่าเราใช้จ่ายตามงบประมาณที่เราตั้งไว้หรือเปล่าเช่นค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านหรือว่าค่าผ่อนบ้านเราตั้งงบประมาณไว้ 12,000 บาทในเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าเราใช้ไปแค่ 11,500 บาทซึ่งคิดเป็น 95.8%ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์หน้ายิ้มขึ้นมาให้เราเห็นว่าเรายังโอเคกับการใช้จ่ายประเภทนี้อยู่ในขณะเดียวกันถ้าเราตั้งงบประมาณไว้ 1,000 บาทในค่าใช้จ่ายอื่นๆแต่ว่าเราใช้ไป 8,500 บาทเท่ากับว่าเราใช้เกินงบประมาณไปก็จะมีเครื่องหมายเตือนเป็นธงสีแดงข้างหลังแบบนี้ให้เรารู้ว่าในประเภทนี้เราใช้เกินงบประมาณไปแล้วอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เราจะเห็นนะคะถ้าสมมุติว่าเราใช้จ่ายในหมวดหมู่ที่เราไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้เลย เช่นในเดือนมกราคมเราไม่ได้ตั้งงบประมาณสำหรับการซื้อของขวัญอะไรไว้เลยแต่ว่าเราใช้ไป 2,000 บาทอันนี้ก็จะมีเครื่องหมายเตือนเราเหมือนกันแล้วก็จะขึ้นว่า No budget เพื่อให้เรารู้ว่าเราใช้จ่ายในสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งงบประมาณไว้นอกจากดูสรุปหมวดหมู่หลักของค่าใช้จ่ายได้แล้วเรายังสามารถดูหมวดหมู่ย่อยได้ด้วยเช่นในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มเราสามารถดูได้ด้วยว่ามีหมวดหมู่ย่อยอะไรในนั้นบ้างแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ ให้เราคลิกที่ช่องนี้ค่ะจากนั้นก็เลือก drop down list เลือกหมวดหมู่ย่อยที่เราต้องการดูเราจะเห็นว่าในหมวดอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเนี่ยเราไปกินอาหารที่ร้านอาหาร 2,500 บาทซึ่งคิดเป็น 93%แล้วเราก็ซื้อวัตถุดิบเครื่องปรุงต่างๆเพื่อที่จะมาทำอาหารในบ้านอีก 200 บาทซึ่งคิดเป็น 7%ส่วนสุดท้ายจะเป็นการเตือนการจ่ายบิลค่ะปฏิทินตรงนี้จะแสดงให้เราเห็นว่าเรามีบิลที่จะต้องจ่ายวันไหนบ้างแล้วถ้าจ่ายแล้วเนี่ยก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกสีเขียวแบบนี้เลยถ้ายังไม่จ่ายยังไม่ถึงวันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองให้เราเห็นว่าวันไหนที่เราต้องจ่ายบ้างแต่ถ้าเลยวันไปแล้วเรายังไม่ได้จ่ายก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายสีแดงแบบนี้ค่ะด้านล่างเนี่ยจะแสดงรายละเอียดให้เราเห็นว่าในแต่ละวันสิ่งที่เราต้องจ่ายเนี่ยคืออะไรบ้างถ้าเราจ่ายตรงตามกำหนดเรียบร้อยแล้วรายการนั้นก็จะถูกขีดค่าออกแบบนี้เลยค่ะแต่ถ้าเลยกำหนดแล้วเรายังไม่ได้จ่ายบิลนั้นรายการนั้นก็จะขึ้นเป็นสีแดงค่ะด้านบนจะมีสรุปอยู่3อย่างอย่างแรกจะเป็นสรุปค่าใช้จ่ายให้เราเห็นว่าเดือนนี้เรามีบิลที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่อย่างที่2จะเป็นสรุปให้เราเห็นว่าเราจ่ายไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็อย่างสุดท้ายจะสรุปให้เราเห็นว่าบิลที่ต้องจ่ายแต่ว่าเลยเวลาจ่ายมาแล้วเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ ตัวปฏิทินเนี่ยเราสามารถเลือกให้แสดงเริ่มต้นที่วันอาทิตย์หรือวันจันทร์ก็ได้นะคะวิธีการก็ให้เราคลิกเลือกจากตรงนี้เลยอันนี้ก็จะแสดงเริ่มต้นเป็นวันอาทิตย์แต่ถ้าเราอยากได้เป็นวันจันทร์ก็ให้เราคลิกตรงนี้ค่ะ
แล้วนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะที่เราสามารถดูได้จากหน้าแดชบอร์ดส่วนต่อไปเราไปดูวิธีการตั้งค่าก่อนเริ่มใช้งานกันค่ะการตั้งค่าเนี่ยจะมีแค่2หน้าเรามาดูหน้าแรกกันเลยค่ะให้เราคลิกที่เมนู Category นะคะหน้านี้จะใช้ตั้งค่าหมวดหมู่ต่างๆที่เราจะใช้บันทึกมีทั้งหมวดหมู่ของรายได้แล้วก็หมวดหมู่ของรายจ่ายเริ่มต้นจะมีหมวดหมู่มาให้แบบนี้เลยค่ะเราสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยลบหรือว่าเพิ่มได้ตามใจเลยหมวดหมู่ของรายได้จะอยู่ในตารางนี้เลยสามารถรองรับได้ทั้งหมด10ช่องทางให้เราใส่ชื่อของหมวดหมู่ที่ช่องนี้แล้วก็ตรงไอคอนเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นสัญลักษณ์ที่เราชอบได้เลยวิธีการใส่สัญลักษณ์สำหรับ Windows นะคะให้เรากดปุ่ม Windows แล้วก็เซมิโคลอนที่คีย์บอร์ดค่ะจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาเราสามารถเลือกสัญลักษณ์อะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะหมวดหมู่ของรายจ่ายจะอยู่ด้านล่างนะคะซึ่งสามารถรองรับได้25ประเภทหลักวิธีการใส่หรือว่าเปลี่ยนหมวดหมู่ก็จะเหมือนด้านบนเลยเช่น housing เราอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยค่าเช่าบ้านก็ให้เราพิมพ์ลงไปแบบนี้ได้เลยค่ะแล้วก็กด enter นะคะหมวดหมู่ย่อยของรายจ่ายจะอยู่ด้านข้างนะคะพอเราพิมพ์หมวดหมู่หลักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมวดหมู่พวกนั้นก็จะขึ้นมาเป็นหัวตารางของหมวดหมู่ย่อยค่ะเราสามารถใส่หมวดหมู่ย่อยลงไปได้เลยตามแนวตั้งแบบนี้นะคะรองรับหมวดหมู่ย่อยทั้งหมด15ประเภทต่อ1หมวดหมู่หลักถ้าเรามีมากกว่าที่เทมเพลตตั้งไว้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของรายได้หรือว่าหมวดหมู่ของรายจ่ายต่างๆเทมเพลตนี้จะไม่ได้ล็อกนะคะเราสามารถเพิ่มเติมได้แต่ว่าเราก็ต้องไปแก้ไขสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหมวดหมู่พวกนี้ด้วยถ้าเราไม่ได้อยากเปลี่ยนหรือเพิ่มเติมประเภทของรายรับรายจ่ายในส่วนนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะไปเซตอัพส่วนที่2กันเลยให้เราไปคลิกที่หน้าบัดเจ็ตหรือว่างบประมาณนะคะหลังจากที่เราตั้งค่าหมวดหมู่เสร็จแล้วนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำในหน้านี้ก็คือใส่วันที่ค่ะตรงนี้เราจะใส่เป็นวันที่1ของเดือนที่เราจะทำงบประมาณเช่นเราอยากทำงบประมาณของเดือนมกราคมปี2026ก็ให้เราใส่วันที่1เดือน1ปี2026แบบนี้ค่ะงบค่าเช่าบ้านของเดือนมกราคมก็ให้เราใส่ที่ช่องนี้ค่ะต่อไปก็จะเป็นงบการเดินทางอาหารและเครื่องดื่ม ให้เราใส่งบประมาณที่เรามีในใจลงไปจะครบหรือว่าไม่ครบทุกหมวดหมู่ก็ได้ถ้าหมวดหมู่ไหนเราไม่ได้มีงบประมาณในเดือนนั้นก็ให้เราเว้นว่างไว้ค่ะพอเราใส่เดือนมกราเสร็จแล้วก็ให้เราใส่เดือนอื่นๆเหมือนกันค่ะหรือว่าถ้างบประมาณมันคล้ายๆกันเนี่ยเราสามารถ copy แล้วก็วางได้เลยพอ copy วางเสร็จเรียบร้อยแล้วอันไหนที่มันไม่เหมือนกันเราอาจจะลบทิ้งเป็นบางส่วนหรือว่าเปลี่ยนเป็นบางส่วนแบบนี้ก็ได้นะคะงบประมาณตรงนี้จะถูกเอามาคำนวณแล้วก็แสดงที่แดชบอร์ดรายเดือนเราสามารถปรับเปลี่ยนเพิ่มลดงบประมาณตรงนี้ได้ตลอดเวลาเลยสำหรับหน้านี้ก็มีง่ายๆแค่นี้เลยค่ะเดี๋ยวส่วนต่อไปเรามาดูวิธีการบันทึกรายรับรายจ่ายกันค่ะให้เราไปคลิกที่หน้า transaction เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคอลัมน์ค่ะเริ่มที่คอลัมน์แรกเลยให้เราใส่วันที่ที่เราจะจดบันทึกนะคะช่องถัดมาจะเป็นการบันทึกรายรับนะคะให้เราคลิกที่ drop down list แล้วก็เลือกประเภทของรายรับที่เราจะบันทึกค่ะอีก2ช่องถัดมาจะเป็นการบันทึกรายจ่ายก็ให้เราข้ามไปก่อนมาที่ช่อง description หรือว่ารายละเอียดช่องนี้เราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะเช่นเราอาจจะใส่เป็น ABC Bank ให้เรารู้ว่าดอกเบี้ยเนี้ยมาจากธนาคาร ABC เสร็จแล้วก็ให้เราใส่จำนวนรายได้ลงไปค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบันทึกรายได้ต่อมาจะเป็นการบันทึกรายจ่ายนะคะเหมือนเดิมเลยให้เราใส่วันที่ลงไปค่ะเราจะข้าม Income Channel ไปที่ Expense Category หรือว่าประเภทของรายจ่ายคลิกที่ Drop Down List แล้วก็เลือกประเภทที่เราจะบันทึกได้เลยค่ะสมมุติว่าเป็นอาหารแล้วก็เครื่องดื่มคอลัมน์ต่อไปจะเป็นประเภทย่อยของอาหารแล้วก็เครื่องดื่มให้เราคลิกที่ Drop Down List แล้วก็เลือกประเภทย่อยได้เลยรายละเอียดก็เหมือนเดิมค่ะเราจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้จากนั้นเราก็จะข้ามช่อง Income Amount นะคะไปที่ Expense Amount แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบันทึกรายจ่ายอย่างสุดท้ายจะเป็นบันทึกการจ่ายบิลค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะไปแสดงที่หน้าแดชบอร์ดให้เราเห็นว่าเรามีบิลอะไรที่ต้องจ่ายวันไหนบ้างให้เราทำทุกอย่างเหมือนการบันทึกรายจ่ายเลยนะคะเริ่มด้วยการใส่วันที่เลือกประเภทของค่าใช้จ่ายประเภทย่อยใส่หรือว่าไม่ใส่รายละเอียดก็ได้ใส่จำนวนของค่าใช้จ่ายค่ะคอลัมน์ต่อมาที่ Bill Reminder ให้เราคลิกที่ Drop Down List ค่ะเสร็จแล้วก็ให้เลือกสัญลักษณ์ที่เป็นเหมือนรูปบิลตรงนี้แค่นี้ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ก็จะไปแสดงบนหน้าแดชบอร์ดให้เราเห็นว่าเรามีบิลอะไรต้องจ่ายวันไหนบ้างเมื่อกี้เราลงค่าเช่าบ้านไป
ที่วันที่ 14นะคะก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายเตือนแบบนี้ตรงปฏิทินถ้าเราจ่ายบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรามาที่คอลัมน์สุดท้ายค่ะคลิกที่ drop down list แล้วก็เลือกเครื่องหมายถูกพอเรามาที่หน้าแดชบอร์ดเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์ที่เป็นสีเหลืองเมื่อกี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็มีเครื่องหมายถูกนอกจากนั้นรายการด้านล่างจะขีดค่าให้เราเห็นว่าบิลนี้เราจัดการเรียบร้อยแล้วหน้าการบันทึกรายรับรายจ่ายแล้วก็การตั้งเตือนการจ่ายบิลก็มีเท่านี้เลยค่ะอย่างสุดท้ายที่เราจะไปดูกันเป็นหน้าที่เกี่ยวกับเงินเก็บค่ะให้เราคลิกที่ Saving หน้านี้จะใช้สำหรับตั้งเป้าหมายแล้วก็บันทึกเงินเก็บในส่วนต่างๆเราจะเริ่มด้วยการกำหนดเป้าหมายนะคะให้เราใส่ชื่อเป้าหมายลงไปที่ตารางนี้ค่ะเช่นเราอยากได้โทรศัพท์ใหม่นะคะก็ให้เราพิมพ์ลงไปเลยแล้วก็พิมพ์จำนวนเงินที่เราตั้งเป้าหมายว่าเราจะเก็บค่ะเทมเพลตนี้จะคำนวณเงินเก็บเป็นรายปีถ้าในปีนั้นเรามีจุดประสงค์อย่างอื่นที่เราอยากเก็บด้วยก็ให้เราใส่ลงไปได้เลยในส่วนของเงินเก็บเราสามารถตั้งเป้าหมายได้ถึง30เป้าหมายตามตารางนี้เลยพอเราตั้งเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือบันทึกเงินเก็บค่ะอย่างแรกเลยให้เราใส่วันที่ลงไปค่ะเสร็จแล้วให้เราคลิก drop down list แล้วก็เลือกว่าเงินเก็บตัวเนี้ยเราอยากจะเก็บไว้ทำอะไรจากนั้นก็ให้ใส่จำนวนเงินที่เราเก็บได้ในครั้งนี้ลงไปในคอลัมน์ in ค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการบันทึก1ครั้งถ้าเดือนหน้าหรือว่าอีก2เดือนเรามีเงินเก็บมาเพิ่มก็ให้เราทำแบบเดียวกันค่ะใส่วันที่ใส่จุดประสงค์ที่จะเก็บแล้วก็ใส่จำนวนเงินเก็บตัวนี้เราอาจจะเก็บแยกไว้ในบัญชีธนาคารหรือว่าเราอาจจะมีกระปุกออมสินหลายๆอันแยกไว้เลยว่ากระปุกนี้สำหรับโทรศัพท์กระปุกนี้สำหรับไปเที่ยวกระปุกนี้สำหรับคอมพิวเตอร์แล้วเราก็ใส่เงินที่บัญชีหรือว่ากระปุกนั้นๆแล้วก็มาทำการบันทึกที่เทมเพลตนี้ค่ะคอลัมน์ out เนี่ยทำไว้เผื่อฉุกเฉินนะคะแต่ว่าหวังว่าจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ของมันก็คือสมมุติว่าเราเก็บเงินเข้าไปแล้ว 2,000 บาทแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เราจะต้องถอนออกมาฉุกเฉินเอาออกมาก่อน500 บาทหลังจากที่เราเอาเงินออกมาแล้วก็ให้เราบันทึกไว้ด้วยตัวเลขตรงนี้จะได้ถูกต้องกับจำนวนที่มีอยู่ในบัญชีหรือว่าในกระปุกนะคะให้เราใส่วันที่ค่ะเสร็จแล้วก็กระปุกที่เราหยิบเงินออกมาจากนั้นไปที่คอลัมน์ out ค่ะแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราเอาออกมาลงไปวิธีการบันทึกเงินเก็บก็มีเท่านี้เลยค่ะส่วนด้านซ้ายเราจะเห็นต้นไม้ตรงนี้นะคะจะเป็นสรุปของการเก็บเงินในแต่ละเป้าหมายแสดงผลได้ครั้งละ6เป้าหมายนะคะวิธีการก็คือให้เราคลิกตรงนี้ค่ะคลิกที่ drop down list แล้วก็เลือกเป้าหมายที่เราอยากแสดงในตัวอย่างเราเลือกเป็นโทรศัพท์ใหม่ที่เราเพิ่งบันทึกไปเมื่อกี้นะคะก็จะเห็นว่าเราบันทึกเข้า 2,000 บันทึกออก500ตอนนี้เรามีเงินเก็บสำหรับซื้อโทรศัพท์ใหม่ 1,500 บาทซึ่งคิดเป็น 3% ของเป้าหมายที่เราอยากจะเก็บได้ช่องอื่นๆก็ทำเหมือนกันค่ะเราสามารถเลือกเป้าหมายที่เราอยากจะดูได้เลยอย่างอันนี้เราจะเห็นว่าเงินเก็บไปเที่ยวกับเงินเก็บซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่เนี่ยยังเป็น 0% ยังไม่มีการบันทึกนะคะด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่าถ้าเราเก็บไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วต้นไม้จะงอกขึ้นมาแค่ไหนสมมุติว่าถ้าเราเก็บครบ 100% แล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ค่ะแบบนี้เลยสิ่งที่เราอยากเห็นในเงินเก็บแต่ละเป้าหมายนะคะและนี่ก็เป็นทั้งหมดของเทมเพลตการบริหารรายรับรายจ่ายค่ะสามารถใช้งานได้ตลอดเลยโดยการใส่ข้อมูลต่อไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องเปลี่ยนไฟล์เมื่อเริ่มปีใหม่สิ่งที่เราต้องทำเราก็แค่ไปที่แดชบอร์ดแล้วก็เปลี่ยนปีในการแสดงผลเท่านั้นเองถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย